ำถามที่คนชอบถามกันก็คือว่าจะมีเฟส 2เกิดขึ้นหรือไม่ในการระบาดของโควิด -19 มันมีโอกาสในการเกิดสูงครับผมแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าพวกเรามีองค์ความรู้พวกเรามีชุดตรวจพวกเรามีข้อมูลทางจีโนมที่สามารถจะมาติดตามโรคได้การตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการเนี่ยโดยการถอดรหัสพันธุกรรมนี้จะเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างมาก ในกรณีของลูกทูตนะครับหรือว่าในกรณีของทหารต่างชาติที่เข้ามานะฮะขั้นตอนการแรกนี่คือการเก็บตัวอย่างกับคนที่เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดการเก็บตัวอย่างณปัจจุบันนี้ใช้น้ำลายก็ได้ผลดีนะครับตรวจด้วย Gold Standard ซึ่งประเทศเราก็แทบทุกจังหวัดมีอยู่แล้วคือการตรวจ PCR นี่ก็เป็นการตรวจสารพันธุกรรมในสิ่งส่งตรวจเพื่อจะตรวจดูว่ามีไวรัสหรือไม่เมื่อตรวจ PCR ได้ผล positive แล้วเราจะมาถอดรหัสพันธุกรรมถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยเราต้องเทียบเคียงกับไม่ว่าจะเป็นเด็กลูกทูตหรือทหารจากประเทศอียิปต์เขาจะมี DNA fingerprint เราจะพบเลยว่ามันจะไปคล้ายคลึงกับคนที่เข้าไปสัมผัสหรือติดเชื้อจากเขาทำให้เราสืบสวนได้ว่าเชื้ออันนี้มาจากที่ไหนเข้ามาอย่างไรเข้ามาเมื่อไหร่และควรจะควบคุมป้องกันได้อย่างไรบ้างทำให้เป็นที่มาของทีมสืบสวนจีโนมโคนี่ครับในแง่ของการทำงานของโคนี่ยกตัวอย่างเช่นมีการระบาดเกิดขึ้นในที่ใดที่หนึ่งเราก็จะดูว่าสารพันธุกรรมของเชื้อที่เราได้มาเมื่อนำมาถอดรหัสแล้วรู้ว่าเชื้อเนี่ยมีรหัสพันธุกรรมแบบไหนเราก็จะนำข้อมูลนั้นไปวิเคราะห์ด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์โดยเทียบกับเชื้อจีโนมจากทั่วโลกครับผมการที่เราทำงานอย่างนี้ได้เกิดจากการที่ทั่วโลกนำข้อมูลเนี่ยมารวมกันในฐานข้อมูลกลางทำให้เรารู้ว่าเชื้อที่มันเกิดขึ้นในเมืองจีนตอนเดือนกุมภาหน้าตาเป็นอย่างไรเชื้อที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษเมื่อตอนเดือนมีนาหน้าตาเป็นอย่างไรจนปัจจุบันนี้เราเริ่มที่จะพบแล้วว่าเราก็มีสายพันธุ์หรือตระกูลไทยของเราเองสายพันธุ์เหล่านี้เนี่ยเริ่มต้นของเขานี่มาจากจีนนะฮะแล้วเขาก็มาออกลูกออกหลานในประเทศไทยอยู่ระยะหนึ่งซึ่งแพร่ได้ดีในประเทศไทยการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยจะทำให้เห็นการกลายพันธุ์ไวรัสจะมีรหัสอยู่ทั้งหมด 30,000 รหัสการกลายพันธุ์นี้ไม่ได้กลายพันธุ์ทั้ง 30,000 รหัสอาจจะกลายตำแหน่งไหนก็ได้ณปัจจุบันเนี่ยมีไม่เกิน 20 ตำแหน่งใน 30,000 แต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องเพราะว่าเพียง1ตำแหน่งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับเป็นที่โชคดีที่ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายแต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นนี่หมายความว่าไวรัสเริ่มปรับตัวอยู่กับมนุษย์ได้ไม่ได้ทำให้มนุษย์เสียชีวิตนะก็จะกลายเป็นแบบไข้หวัดยังไม่ถึงขั้นนั้นที่สำคัญมากซึ่งผมคิดว่าทุกคนเนี่ยกำลังสนใจอยู่ก็คือว่าเราสามารถจะหาวัคซีนเนี่ยมาป้องกันเชื้อพวกนี้ได้อย่างไรบ้างสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือว่าเราต้องรู้ว่าสารกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยที่เราใช้ในการสร้างวัคซีนเนี่ยมันตรงกับชนิดของเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่หรือเปล่าสมมุติเชื้อมันหน้าตาแบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่เราไปเอาสารกระตุ้นอีกแบบหนึ่งมาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้การป้องกันไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่เห็นในมือเนี่ยนะครับก็คือเราเรียกว่า VTM หรือ Viral Transport Medium เป็นโซลูชันที่เราเตรียมขึ้นมาในห้องปฏิบัติการสำหรับเก็บสารคัดหลั่งจากลำคอเราจะเอาให้โซลูชันเหล่านี้เนี่ยไปสกัดเอาสารพันธุกรรมของไวรัสเราก็จะไปถอดรหัสพันธุกรรมในเครื่องที่เรียกว่า Sequencer พอได้รหัสพันธุกรรมออกมาแล้วเป็น ATGC อยู่ประมาณ 30,000 ลำดับนะครับก็จะใช้คอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงในการวิเคราะห์และก็แปลผลออกมาว่าคนคนนั้นเนี่ยมีเชื้อกลายพันธุ์ไปหรือไม่เป็นสายตระกูลไหนอย่างไรตอนนี้เราก็พัฒนาชุดตรวจขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็นการดูเฉพาะส่วนที่เปลี่ยนแปลงนั้นแทนที่จะดูทั้ง 30,000 เนี่ยเราดูแค่ 20 ตำแหน่งเนี่ยเราก็สามารถจะบอกได้เลยว่าไวรัสตัวนี้เป็นสายตระกูลไหนใช้เวลาเพียงประมาณ 1-2 วันจะบอกได้ทันทีเลยว่าคนนี้ได้แพร่ให้กับคนที่2คนที่2แพร่กับคนที่3คนที่3แพร่ให้กับคนที่4อย่างเงี้ยซึ่งจะทำให้การควบคุมโรคเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้น
จากการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยเราจะรู้ข้อมูลเชิงลึกของไวรัสตัวนั้น ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่จะให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา และอย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์แก่ประชาชนจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมาเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะแม้กระทั่งการดูแลป้องกันตัวเองในเบื้องต้นก็สามารถจะกระทำได้อย่างรวดเร็ว